สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำสัญญาณไฟจราจร1ต้นโดยใช้โปรแกรม GX Work Tool เลือกใช้ FX CPU ต่อด้วย FX 2N เริ่มด้วยปกติเปิด M0 ต่อด้วยปกติปิด M2 ต่อด้วย Output M1 ล็อกด้วยปกติเปิด M1 ลากเส้นลงมา1ขีดออก Output Core P1 บรรทัดต่อไปปกติเปิด M2 ต่อด้วยปกติปิด M0 ออก Output M3 ล็อกด้วย M3 ปกติเปิดลากเส้นลงมาออก Output Core P2 ต่อด้วย Reset C0 ต่อด้วย Reset C1 ต่อด้วย Reset C2 ต่อด้วย Reset D0 ลากเส้นลงมาต่อด้วย Reset D1 ลากเส้นลงมาต่อด้วย Output Reset D2 ปิดด้วย FEND P1 ปกติเปิด M8000 ปกติปิด 40 เอา Y0 เอาลงมา1เส้นปกติเปิด M8013 เอา 40 K10 เอาลงไว้เส้นหนึ่งเป็นซับ K10 40 D0 แล้วก็ปกติเปิด 40 ปกติปิด 41
เอาไว้หนึ่งเอาลงมาเป็นปกติเปิด M 8013แล้วก็เอา41 K5 เอาลงมาอีกเส้นหนึ่งเป็นซับK5 C1 D1 ปกติเปิด D1 ปกติปิด D2 เอาไว้2ลงมา1 เซนปกติเปิด M8013 เอาC2 K10 เอาลงมาอีก1 เซนซับK10 C2 D2 ปกติเปิด C2 รีเซ็ต C0 ลงมา1 เซนรีเซ็ต C1 เอาลงมาอีกเส้นหนึ่งรีเซ็ต C2 ต่อด้วย P2 ปกติเปิด M8013 Output Y1 ต่อด้วย SRET เลือกไฟล์ New Project Name Size Series ให้เลือกเป็น 4.3 Model SK 043FE กด Next ลิงก์ 1 Com 1 Device Service ให้เลือกเป็น Mitsubishi Melsec FX2N กด Next Finish เลือกปิดสวิตช์ฟังก์ชันให้เปลี่ยนเป็น Inching Y address กดลิงก์ 1 เลือก M0 Appearance Status 0 Text ให้เปลี่ยนเป็น Stop Status 1 Text ให้เปลี่ยนเป็น Start Status 0 Picture ให้เลือกเป็นสีดำ Status 1 Picture เลือกสีสวิตช์ตามที่ต้องการแล้วเลือกไปที่ Status 0 กดโอเคเลือกขนาดตามที่ต้องการ Copy โดยการกด Ctrl และลากลงมา Double Click แล้วเปลี่ยน Y address เป็น M2 กดที่ Appearance ไปที่ Status 1 Picture แล้ว Select Picture
เปลี่ยนสีสวิตช์ตามที่ต้องการ แล้วเลือกไปที่ Status 0 กดโอเค ต่อไปทำไฟล์จราจร กดที่ Bitlamp เลือก Monitor Address กดลิงก์1 เลือก Y 0 Appearance Status 0 เอาออก Status 1 เอาออก กดไปที่ Status 0 Picture ให้เลือกเป็นสีดำ Status 1 Picture ให้เลือกเป็นสีเขียว แล้วกดโอเค แล้ว Copy โดยการกด Ctrl ขึ้นไป กด Double Click ไฟล์ที่ 2 แล้วเปลี่ยน Monitor Address เป็น Y 1 กดที่ Appearance เปลี่ยน Status 1 Picture เป็นสีเหลือง แล้วเลือกไปที่ Status 0 เหมือนเดิม กดโอเค เปลี่ยน Monitor Address เป็น Y 2 กด Appearance Status 1 Picture เปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วกดไปที่ Status 0 เลือกโอเค ต่อไปทำเคาน์เตอร์นับเวลา โดยการใช้ Numeric Display เลือก Monitor Address เลือกลิงก์1 เปลี่ยนเป็น D0 เปลี่ยน Text Color กดโอเค Copy โดยการกด Ctrl แล้วลากขึ้นไป Double Click แล้วเปลี่ยน Monitor Address เป็น D1 เปลี่ยน Text Color กดโอเค เปลี่ยน Monitor Address เป็น D2 เปลี่ยน Text Color เป็นสีแดง กดโอเค